บนเขานั้นนะครับจะมีก้อนหินก้อนใหญ่ปิดทับอยู่บนยอดเขาและมันได้วางทับสมบัติมหาศาลเอาไว้เขาได้ไปพบกับแลนยักษ์ตัวหนึ่งตัวใหญ่มากๆเขาจับหางของมันแล้วกระชากออกมาฟาดมันใส่กับเขาอีกลูกจนเลือดสาดกระเด็นไปทั่วเลยนะครับกดติดตามเลยกดติดตามสวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับใครที่เคยไปเที่ยวจังหวัดสงขลาเนี่ยนะครับก็อาจจะเคยได้เห็นหินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมหน้าผาซึ่งว่ากันว่ามันคือหัวของชายผู้มีกำลังเหนือมนุษย์และมันได้วางทับสมบัติมหาศาลเอาไว้มีเพียงลูกหลานของเขาเท่านั้นนะครับที่จะสามารถผลักหินนี้ให้ตกลงไปในทะเลได้และจะได้รับสมบัติที่ถูกฝังอยู่ด้านล่างเรื่องราวจุดเริ่มต้นของตำนานนี้จะเป็นยังไงจะสนุกสนานหรือน่าตื่นเต้นแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้แหละครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดิแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของเพื่อนๆนั่นเองครับและถ้าหากใครไม่อยากจะเห็นคำบรรยายของคลิปก็มองหาสัญลักษณ์รูปตัว C 2 ตัวแล้วก็กดปิดการแสดงคำบรรยายได้เลยนะครับถ้าหากพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผมนานแสนนานมาแล้วนะครับบริเวณเมืองพัทลุงมีสามีภรรยาคู่หนึ่งอาศัยอยู่ร่วมกันในหมู่บ้านกลางป่าทั้งคู่เนี่ยอยู่กินกันมานานแต่ก็ยังไม่มีลูกสักทีนะครับพวกเขาจึงพยายามไปบนบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ได้มีลูกสักหนึ่งคนแต่ไม่ว่าจะทำยังไงเนี่ยพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะมีลูกได้เลยนะครับสองสามีภรรยาจึงพากันไปหาท่านสมภารที่วัดแห่งหนึ่งท่านสมภารเนี่ยได้แนะนำให้สองผัวเมียไปหยิบก้อนกรวดที่ริมบ่อน้ำมา1ก้อนนำไปห่อด้วยผ้าขาวแล้วก็เอาไปวางไว้ใต้หมอนก่อนจะนอนทุกครั้งเนี่ยก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานขอลูกและเพียงไม่นานนะทุกคนสองผัวเมียก็ได้ในสิ่งที่ขอภรรยาเนี่ยตั้งครรภ์หลังจากที่ทำตามคำแนะนำของท่านสมภารเพียงไม่กี่เดือนแต่ว่ามันมีเรื่องแปลกอยู่นิดนึงครับทุกคนเพราะในระหว่างที่ภรรยาตั้งครรภ์อยู่นั้นเธอกินอาหารจำนวนมากผิดจากคนท้องทั่วๆไปนะครับและยิ่งเธอท้องแก่มากขึ้นเธอก็ยิ่งต้องกินอาหารเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆกระทั่งถึงเวลาคลอดครับผู้เป็นภรรยาได้คลอดทารกออกมาเป็นเพศชายชาวบ้านเนี่ยแตกตื่นพากันมาดูลูกของทั้งสองเนื่องจากเด็กทารกแรกเกิดผู้นี้ตัวโตเกือบเท่ากับเด็กอายุ1 ขวบเลยล่ะครับแถมยังกินนมแม่ตลอดเวลาไม่หยุดเลยนะทุกคนเด็กคนนี้เนี่ยโตเร็วมากๆและกินจุมากด้วยจนนมแม่เนี่ยไม่พอที่จะเลี้ยงจะต้องต้มข้าวให้กินมื้อละ1 กระทะและก็กินกล้วยอีกครั้งละ10 หวีเลยนะครับซึ่งก็เป็นแบบนี้อยู่หลายปีจนทำให้สองผัวเมียเนี่ยหมดเนื้อหมดตัวกลายเป็นคนยากจนไปเลยนะครับเมื่อเด็กคนนี้เริ่มเดินแล้วก็พูดคุยได้แล้วพ่อและแม่ก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงต่อได้ไหวพวกเขาจึงตัดสินใจที่จะไม่เลี้ยงลูกคนนี้และคิดหาอุบายที่จะกำจัดลูกของตัวเองโดยที่ผู้เป็นพ่อเนี่ยได้หลอกชวนลูกชายไปตัดฟืนในป่าลึกพวกเขาพากันเดินเข้าไปในป่าลึกมากๆแล้วพยายามตัดต้นยางใหญ่ต้นหนึ่งเมื่อต้นยางใกล้จะล้มแล้วผู้เป็นพ่อก็เรียกให้ลูกชายเดินเข้ามารอรับต้นไม้ที่กำลังจะล้มขนาดของต้นไม้ต้นนี้มันใหญ่กว่าตัวเด็กหลายร้อยเท่าและมันได้ล้มลงมาทับร่างของเด็กชายจนจมหายลงไปในดินเลยล่ะครับผู้เป็นพ่อเนี่ยคิดว่าลูกชายน่าจะตายแล้วเขาจึงเดินทางกลับบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นกระทั่งตกเย็นครับทุกคนปรากฏว่าลูกชายของเขาเดินกลับมาที่บ้านพร้อมกับแบกต้นยางขนาดใหญ่ยักษ์กลับมาวางไว้ที่หน้าบ้านด้วยนะครับชาวบ้านเนี่ยแตกตื่นกันใหญ่เมื่อได้เห็นเด็กน้อยแบกต้นไม้ขนาดใหญ่ยักษ์ออกมาจากป่าจึงเรียกเด็กคนนี้ว่านายแรงพ่อและแม่ของนายแรงตัดสินใจดูแลนายแรงต่อไปอีกสักระยะหนึ่งแต่สุดท้ายนะครับพวกเขาก็เลี้ยงนายแรงไม่ไหวเหมือนเดิมเพราะยิ่งโตขึ้นนายแรงก็ยิ่งกินเยอะมากขึ้นตามไปด้วยกระทั่งวันหนึ่งครับมีเรือสำเภาเข้ามาเทียบท่าค้าขายในหมู่บ้านพ่อและแม่จึงคิดจะกำจัดลูกชายอีกรอบโดยการขายนายแรงให้ไปทำงานบนเรือสินค้าคนเรือเนี่ยก็รับนายแรงออกเรือไปกลางทะเลด้วยแต่พอเรือแล่นออกสู่ทะเลไปไม่กี่วันครับ
อาหารที่มีอยู่ในเรือก็เริ่มไม่พอกินครับทุกคนเพราะว่านายแรงนั้นกินเยอะมากๆพวกพ่อค้าบนเรือเนี่ยจึงหลอกให้นายแรงลงไปจับโลมาแล้วก็แล่นเรือหนีไปเลยครับปล่อยให้นายแรงเนี่ยลอยเคว้งอยู่กลางทะเลแต่นายแรงเนี่ยก็ยังคงโชคดีอยู่นะทุกคนเพราะใต้ทะเลบริเวณที่เขาลอยคออยู่นั้นมีเรือจมอยู่ใต้ท้องน้ำพอดีนายแรงจึงกู้เรือนั้นขึ้นมาแล้วก็นั่งเรือกลับไปที่บ้านกลับไปหาพ่อและแม่ได้สำเร็จพ่อและแม่ของนายแรงเนี่ยทึ่งในความสามารถของลูกชายมากๆเลยนะครับที่สามารถเอาตัวรอดกลับมาที่บ้านได้ทุกครั้งและพวกเขาก็เริ่มจะสำนึกผิดครับที่คิดจะฆ่าลูกของตัวเองเลยเปลี่ยนใจกลับมามุ่งมั่นทำงานเลี้ยงดูลูกชายคนเดียวของพวกเขาแม้จะต้องประสบกับความยากจนแค่ไหนก็ตามนายแรงเนี่ยค่อยๆเติบโตขึ้นพร้อมกับความรักที่พ่อและแม่มอบให้แก่เขาเองเนี่ยก็เริ่มสงสารพ่อแม่ครับเนื่องจากตนเองเนี่ยเป็นต้นเหตุให้พ่อและแม่ต้องยากจนนายแรงจึงช่วยพ่อแม่โดยการออกไปขออาสาทำงานทุกอย่างให้แก่ชาวบ้านไม่ว่าชาวบ้านจะขอความช่วยเหลืออะไรก็ตามเขาก็จะทำให้โดยแลกกับอาหารมาเลี้ยงดูพ่อแม่มีอยู่ครั้งหนึ่งครับพวกโจร4 คนได้เข้ามาปล้นวัวปล้นควายในหมู่บ้านแต่ถูกนายแรงเพียงแค่คนเดียวจับตัวเอาไว้ได้อย่างง่ายดายทำให้พวกโจรกลุ่มอื่นๆเนี่ยพากันหวาดกลัวไม่กล้าที่จะเข้ามาปล้นในหมู่บ้านของนายแรงอีกเลยนายแรงเนี่ยจึงกลายเป็นที่รักของชาวบ้านทั่วไปชาวบ้านแทบทุกครัวเรือนเลยนะครับได้จ้างให้นายแรงเนี่ยดูแลสัตว์เลี้ยงของพวกเขานายแรงเนี่ยนำเอาวัวของชาวบ้านไปเลี้ยงไว้ที่เชิงเขาแห่งหนึ่งซึ่งปัจจุบันนี้เรียกว่าเขาหลักโคอำเภอกงหลาจังหวัดพัทลุงและนำเอาไก่เนี่ยไปเลี้ยงไว้ที่เขาอีกลูกหนึ่งปัจจุบันเรียกว่าเขาหลักไก่อำเภอกงหลาจังหวัดพัทลุงและนำเอาควายของชาวบ้านไปเลี้ยงไว้ที่เกาะใหญ่ปัจจุบันเรียกสถานที่นั้นว่าคอกควายนายแรงอยู่ที่อำเภอกระแสสินจังหวัดสงขลาในหมู่บ้านที่นายแรงอาศัยอยู่นั้นนะครับมักจะมีช้างป่าออกมาอาละวาดทำลายบ้านเรือนแล้วก็ไร่นาของชาวบ้านอยู่บ่อยครั้งซึ่งมีอยู่วันหนึ่งครับช้างจ่าโขลงตัวใหญ่และดุร้ายมากๆได้ออกมาถอนต้นไม้ทำลายบ้านเรือนของชาวบ้านนายแรงจึงอาสาไปจับช้างตัวนั้นและด้วยพละกำลังมหาศาลของนายแรงเนี่ยเขาจึงปราบช้างตัวใหญ่นั้นได้อย่างง่ายดายนายแรงเนี่ยจับช้างตัวนั้นโยนขึ้นฟ้าไปตกที่จังหวัดสงขลากลายเป็นเขาลูกหนึ่งเรียกว่าเขาลูกช้างปัจจุบันเรียกว่าเขารูปช้างอยู่ในอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานายแรงเนี่ยนะครับทำงานเลี้ยงดูพ่อแม่จนถึงวาระสุดท้ายของพวกท่านเมื่อพ่อแม่ของนายแรงเสียชีวิตแล้วนายแรงได้ย้ายไปอยู่ที่บ้านเขาหลักโคปัจจุบันคือบ้านหัวหมอนตำบลนาโนดอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงเขาเป็นคนที่ชอบกินเนื้อแลนมากๆนะทุกคนคือกินเป็นอาหารหลักทุกวันละไม่ต่ำกว่า10 ตัวเลยนะครับมีอยู่วันหนึ่งครับทุกคนนายแรงเนี่ยได้ออกไปล่าแลนบริเวณเขาปู่เขาย่าและเขาได้ไปพบกับแลนยักษ์ตัวหนึ่งตัวใหญ่มากๆนายแรงเนี่ยไม่รอช้าครับรีบขว้างมีดอิโต้ของเขาออกไปหมายจะสังหารแลนยักษ์ตัวนั้นมากินเป็นอาหารแต่มันพลาดครับทุกคนซึ่งบริเวณที่นายแรงขว้างมีดอิโต้ไปตกนั้นนะครับปัจจุบันเรียกว่าทุ่งอ้ายโต้เมื่อแลนยักษ์รู้ตัวมันก็รีบตะกุยดินวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตแลนยักษ์เนี่ยวิ่งตะกุยดินผ่านบ้านลานแยะบ้านพังดานบ้านปากเลนเขาโต๊ะบุญบ้านพังโยเส้นทางที่แลนยักษ์ตะกุยดินวิ่งผ่านนี้ได้กลายเป็นคลองที่ปัจจุบันเนี่ยชาวบ้านเรียกว่าคลองห้วยแลนยักษ์เนี่ยนะครับวิ่งลอดเข้าไปทางใต้เขาพนมวังไปซ่อนตัวอยู่ในโพรงหินทางด้านทิศตะวันตกของเขาเมืองนายแรงเนี่ยก็ตามรอยของแลนยักษ์ไปจนรู้ว่ามันซ่อนตัวอยู่ใต้โพรงหินเขาจึงขุดหาแลนยักษ์ด้วยจอบโดยมีหมาตัวใหญ่ตัวหนึ่งช่วยขุดคุ้ยหินด้วยตรงจุดที่หมาช่วยนายแรงขุดหาแลนยักษ์นั้นนะครับชาวบ้านเรียกว่าหินรอยหมากัดทั้งสองเนี่ยขุดหาแลนยักษ์จนถึงเวลาเที่ยงวันแต่ก็ยังจับแลนยักษ์ตัวนั้นไม่ได้นายแรงเนี่ยจึงใช้ให้หมาไปเอาห่อข้าวที่เขาหลักโคมาให้หมาจึงวิ่งกลับไปที่เขาหลักโคส่วนนายแรงเนี่ยก็ขุดต่อไปกระทั่งไปเจอหินก้อนใหญ่มหึมาก้อนหนึ่งกีดขวางด้ามจอบของนายแรงอยู่นายแรงจึงดันหินนั้นให้เคลื่อนออกไปทางด้านทิศตะวันตก
กลายเป็นภูเขาอีกลูกที่ชาวบ้านเรียกว่าเขารุนส่วนพวกเศษหินที่เกิดขึ้นจากการขุดคุ้ยของนายแรงชาวบ้านเรียกว่าขี้จอบนายแรงเนี่ยพยายามขุดต่อไปจนสามารถจับแลนยักษ์ได้สำเร็จเขาจับหางของมันแล้วกระชากออกมาฟาดมันใส่กับเขาอีกลูกจนเลือดสาดกระเด็นไปทั่วเลยนะครับเลือดของแลนยักษ์เนี่ยไหลอาบหน้าผาจนกลายเป็นสีแดงฉานชาวบ้านจึงเรียกเขาลูกนั้นว่าเขาแดงอำเภอเมืองพัทลุงนายแรงเนี่ยนะครับใช้มีดอิโต้ชำแหละเนื้อของแลนยักษ์แล้วนำมีดอิโต้ไปล้างคราบเลือดออกที่คลองแห่งหนึ่งคลองนั้นจึงถูกเรียกว่าคลองอ้ายโต้จากนั้นก็นำเอาหนังของแลนยักษ์ไปตากที่กลางทุ่งนาทางด้านทิศตะวันตกของเขาพนมวังที่นั่นเลยถูกเรียกว่าทุ่งขึงหนังอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงเมื่อได้เนื้อของแลนยักษ์มาแล้วนะครับเขาก็จัดเตรียมเครื่องปรุงนายแรงเนี่ยเป็นคนที่ไปไหนมาไหนได้รวดเร็วกว่าคนปกติทั่วไปนะทุกคนเขาได้ไปเอาตะไคร้บนภูเขาชาวบ้านเรียกเขานั้นว่าเขาใครอำเภอกงหลาจังหวัดพัทลุงนายแรงเนี่ยนำวัตถุดิบทั้งหมดไปที่บริเวณอำเภอปากพยูนในปัจจุบันและตำน้ำพริกพร้อมกับต้มน้ำซุปที่นั่นตรงนั้นจึงถูกเรียกว่าบางน้ำซุปเมื่อปรุงเนื้อแลนเสร็จแล้วเขาก็นำเอาเนื้อแลนเนี่ยไปกินที่เขาอีกลูกหนึ่งที่ชาวบ้านในปัจจุบันเรียกว่าเขาจุ้มโจเมื่อกินอิ่มแล้วนะครับนายแรงได้นำเอาเนื้อแลนยักษ์ส่วนหนึ่งที่เหลือห่อไปฝากหมาที่ช่วยเขาขุดด้วยขณะที่เขากำลังเดินทางกลับไปที่เขาหลักโคเขาได้พบว่าหมาตัวนั้นมันได้ขาดใจตายอยู่กลางทางในระหว่างที่มันกำลังจะเอาห่อข้าวเนี่ยไปส่งนายแรงที่คอของหมาเนี่ยนะครับยังมีห่อข้าวแขวนอยู่ด้วยซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าห่อข้าวของนายแรงนั้นใหญ่จนมันลากไปไม่ไหวและภายหลังนะครับจุดที่หมาขาดใจตายนั้นได้กลายมาเป็นหินที่ชาวบ้านเรียกว่าเขาหัวหมาอำเภอเมืองพัทลุงนายแรงเนี่ยออกเดินทางไปที่เกาะใหญ่เนื่องจากเป็นห่วงควายที่เลี้ยงไว้บนเกาะและเมื่อไปถึงนายแรงก็เริ่มหิวอีกแล้วครับเขาได้ทำการหุงข้าวและต้มไก่ที่แหลมแห่งหนึ่งที่ต่อมาเนี่ยเรียกว่าแหลมไก่ฟูอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงแต่ในขณะที่เขาหุงข้าวอยู่นั้นนะครับลมเนี่ยพัดแรงมากๆจนไม่สามารถที่จะหุงข้าวและต้มไก่จนสุกได้นายแรงจึงย้ายไปหุงที่ริมเนินและเมื่อกินอาหารเสร็จแล้วก็ทิ้งหม้อข้าวและหม้อแกงเอาไว้ที่นั่นชาวบ้านเนี่ยเรียกที่นั่นว่าควรตั้งหม้ออำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงเมื่อการเวลาเคลื่อนผ่านไปสักระยะหนึ่งได้เกิดการก่อกบฏขึ้นทางหัวเมืองฝั่งมาลายูนายแรงเนี่ยได้อาสาไปรับศึกครั้งนี้ด้วยและได้เป็นกองหน้าบุกตะลุยฆ่าศึกจนได้รับชัยชนะแม่ทัพฝ่ายไทยเนี่ยเห็นว่านายแรงมีฝีมือยอดเยี่ยมมีพละกำลังมหาศาลจึงแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองและปกครองบ้านเมืองด้วยดีเรื่อยมาจนกระทั่งเมืองนครศรีธรรมราชจะมีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในเจดีย์และจัดงานเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่จึงได้เชิญให้บรรดาหัวเมืองทั้ง12เมืองจัดเครื่องบูชาพร้อมด้วยเงินทองไปบรรจุไว้ในพระบรมธาตุนายแรงเองเนี่ยก็เป็นผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างมากเช่นกันและยังเป็นเจ้าเมืองที่เป็นเมืองขึ้นของนครศรีธรรมราชด้วยเขาจึงได้รวบรวมเอาเงินทองจำนวนมากมูลค่ามากถึง 900,000 ในสมัยนั้นเลยนะครับบรรทุกใส่เรือสำเภาแล้วก็ออกเดินทางไปยังเมืองนครศรีธรรมราชพร้อมกับไพร่พลส่วนหนึ่งในขณะที่กำลังเดินทางอยู่กลางทะเลนั่นแหละครับเรือสำเภาของนายแรงถูกคลื่นลมพายุพัดกระหน่ำจนเสียหายจำเป็นจะต้องเอาเรือเนี่ยเข้าฝั่งอย่างเร่งด่วนนายแรงและไพร่พลเนี่ยนำเรือไปจอดที่หาดทรายแห่งหนึ่งเพื่อที่จะซ่อมแซมซึ่งใช้เวลาซ่อมแซมอยู่นานเลยนะครับกระทั่งนายแรงเนี่ยได้ทราบข่าวว่าทางเมืองนครศรีธรรมราชได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุและเฉลิมฉลองจนเสร็จเรียบร้อยไปแล้วทำให้นายแรงเนี่ยเสียใจอย่างมากนายแรงสั่งให้ไพร่พลขนเงินและทองทั้งหมดไปบรรจุไว้บนยอดเขาลูกหนึ่งแถวนั้นแล้วสั่งให้ลูกเรือตัดหัวของเขาไปวางไว้บนยอดเขานั้นด้วยเมื่อเขาสั่งการลูกเรือเรียบร้อยแล้วนายแรงก็กลั้นใจจนตายลูกเรือที่รับปากนายแรงเอาไว้แล้วเนี่ยก็จำใจที่จะต้องตัดหัวเจ้านายของตนแล้วนำไปวางไว้บนยอดเขาตามคำสั่งจากนั้นก็พากันกลับเมืองเมื่อการเวลาผ่านไปเนิ่นนานเขาลูกที่นายแรงฝังเงินและทองทั้งหมดเอาไว้ก็ถูกเรียกขานนามว่า
เขา9แสนแล้วค่อยๆเพี้ยนไปเป็นเขา9เส้งซึ่งบนเขานั้นนะครับจะมีก้อนหินก้อนใหญ่ปิดทับอยู่บนยอดเขาซึ่งชาวบ้านเชื่อว่ามันคือหัวของนายแรงจึงเรียกหินก้อนนั้นว่าหัวนายแรงและก็ยังเชื่อกันอีกนะครับว่าดวงวิญญาณของนายแรงเนี่ยยังคงเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์อยู่ที่เขา9เส้งมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือตำนานของนายแรงตำนานเก่าแก่ที่อยู่คู่กับชาวพัทลุงและก็ชาวสงขลาที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้ครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย